ธอรอดจากอวกาศแต่ไม่ได้รอดจากโลกมนุษย์นี่คือเรื่องจริงของแมวตัวหนึ่งที่ถูกส่งขึ้นไปสูงกว่า150กิโลเมตรเหนือโลกเธอไม่ได้เลือกเองไม่ได้สมัครเป็นนักบินอวกาศและในตอนแรกเธอยังไม่มีชื่อด้วยซ้ำมีเพียงรหัสว่า C341 ก่อนที่โลกจะรู้จักเธอในชื่อเฟลิเซตแมวตัวแรกที่เดินทางไปอวกาศและกลับมายังโลกได้สำเร็จปี 1963 คือช่วงเวลาที่มนุษย์กำลังแข่งกันไปให้ไกลกว่าเดิมสหรัฐอเมริกาสหภาพโซเวียตและหลายประเทศในยุโรปกำลังทดลองว่าสิ่งมีชีวิตจะอยู่รอดในอวกาศได้ไหมก่อนมนุษย์จะขึ้นไปสัตว์หลายชนิดถูกส่งขึ้นไปก่อนสุนัขลิงหนูแมลงและสัตว์เล็กอีกมากมายแต่ฝรั่งเศสเลือกสัตว์ชนิดหนึ่งที่ใครเลี้ยงอยู่คงรู้ดีว่าไม่ค่อยชอบให้ใครบังคับแมวนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งเศสสนใจระบบประสาทของแมวการตอบสนองของสมองและการทำงานของร่างกายในภาวะไร้น้ำหนักพวกเขาคัดเลือกแมวประมาณ14ตัวมาฝึกสำหรับภารกิจอวกาศลองนึกภาพดูนะคะโรงเรียนฝึกนักบินอวกาศที่นักเรียนทุกคนเป็นแมวไม่มีใครสมัครใจไม่มีใครเข้าใจว่ามนุษย์กำลังทำอะไรและคงไม่มีใครประทับใจกับตารางฝึกเท่าไหร่แมวเหล่านี้ต้องถูกฝึกให้อยู่ในแคปซูลเล็กๆถูกทดสอบกับเครื่องจำลองแรงเหวี่ยงและถูกติดอุปกรณ์เพื่อวัดสัญญาณร่างกายสำหรับมนุษย์นี่คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์แต่สำหรับแมวตัวหนึ่งมันคงเป็นโลกที่แคบเสียงดังและเต็มไปด้วยสิ่งที่เธอไม่ได้เลือกในบรรดาแมวทั้งหมดตัวที่ถูกเลือกคือ C341 แมวขาวดำตัวเล็กๆที่ในตอนนั้นยังไม่มีชื่อการไม่ตั้งชื่ออาจทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้สึกห่างออกมาเหมือนเธอเป็นข้อมูลเป็นหมายเลขเป็นตัวทดลองแต่ความจริงคือ C341 ไม่ใช่ตัวเลขเธอเป็นแมวตัวหนึ่งที่มีลมหายใจมีหัวใจและกำลังจะถูกส่งขึ้นไปในที่ที่ไม่มีแมวตัวไหนเคยไปมาก่อนวันที่ 18 ตุลาคม 1963 จรวดเวโรนิกของฝรั่งเศสถูกปล่อยจากผาในทะเลทรายซาฮาราประเทศแอลจีเรียภายในแคปซูลเล็กๆมี C341 อยู่ข้างในจรวดพุ่งขึ้นจากพื้นโลกสูงขึ้นเร็วขึ้นจนไปถึงความสูงประมาณ 154 ถึง 157 กิโลเมตรสูงพอที่จะข้ามขอบของโลกที่เราคุ้นเคยขึ้นไปสู่ความมืดของอวกาศภารกิจทั้งหมดกินเวลาประมาณ13นาทีและในช่วงหนึ่งเธอได้สัมผัสภาวะไร้น้ำหนักประมาณ5นาทีลองนึกดูนะคะแมวตัวหนึ่งที่อาจเคยเดินอยู่บนพื้นถนนในปารีสหรืออยู่ในห้องทดลองเล็กๆวันหนึ่งกลับลอยอยู่เหนือโลกในที่ที่ไม่มีเสียงนกไม่มีพื้นให้เหยียบไม่มีมุมให้ซ่อนไม่มีมนุษย์ให้มองหน้ามีเพียงความมืดแรงสั่นของแคปซูลและร่างกายเล็กๆของเธอที่กำลังส่งข้อมูลกลับมายังโลกแล้วเธอก็กลับมาแคปซูลของเธอลงสู่พื้นด้วยร่มชูชีพและทีมกู้กลับมาได้สำเร็จ C341 รอดชีวิตเธอกลายเป็นแมวตัวแรกที่เดินทางไปอวกาศและกลับมายังโลกได้ถ้าเรื่องจบตรงนี้มันคงเป็นชัยชนะที่สวยงามมากแต่เรื่องจริงไม่ได้จบง่ายขนาดนั้นหลังภารกิจสื่อบางแห่งเรียกเธอว่าฟีลิกซ์เหมือนแมวการ์ตูนชื่อดังเพราะเข้าใจว่าเธอเป็นแมวตัวผู้แต่ภายหลังจึงรู้ว่าเธอเป็นแมวตัวเมียและชื่อเฟลิเซตก็เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแปลกมากแมวตัวหนึ่งขึ้นไปอวกาศกลับมายังโลกได้สำเร็จแต่แม้แต่ชื่อของเธอโลกก็ยังต้องใช้เวลาถึงจะเรียกให้ถูกและประมาณ2 เดือนหลังจากนั้นเฟลิเซตถูกยูเทไนซ์เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ศึกษาผลกระทบต่อสมองและร่างกายของเธอนี่คือส่วนที่เจ็บที่สุดของเรื่องเธอรอดจากอวกาศแต่ไม่ได้รอดจากโลกมนุษย์เราสามารถเข้าใจได้ว่าในยุคนั้นวิทยาศาสตร์กำลังพยายามหาคำตอบและสัตว์ทดลองมีบทบาทสำคัญมากในการเปิดทางให้มนุษย์เข้าใจอวกาศแต่การเข้าใจเหตุผลไม่ได้แปลว่าเราไม่ควรรู้สึกอะไรเพราะเฟลิเซตไม่ใช่แค่ข้อมูลไม่ใช่แค่ C341 ไม่ใช่แค่หนึ่งในภารกิจทดลอง
เธอเป็นชีวิตเล็กๆที่ถูกส่งขึ้นไปก่อนมนุษย์หลายคนเพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้มากขึ้นและที่น่าเศร้าอีกอย่างคือชื่อของเธอแทบไม่ได้โด่งดังเท่าสัตว์อวกาศตัวอื่นหลายคนรู้จักไลกาสุนัขของโซเวียตหลายคนรู้จักแฮมชิมแปนซีของอเมริกาแต่เฟลิเซตแมวตัวแรกที่ไปอวกาศกลับถูกพูดถึงน้อยมากเป็นเวลานานทั้งที่เธอเป็นหนึ่งในสัตว์ไม่กี่ตัวที่ได้ไปไกลจากโลกขนาดนั้นและกลับมาได้สำเร็จในประวัติศาสตร์อวกาศมีสุนัขหลายตัวลิงหลายตัวหนูหลายตัวแต่ถ้าพูดถึงแมวมีชื่อหนึ่งที่โลกควรจำเฟลิเซตแมวขาวดำตัวเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยถูกเรียกว่า C341 หลายสิบปีต่อมาผู้คนเริ่มพูดถึงเธอมากขึ้นมีแคมเปญเรียกร้องให้สร้างอนุสรณ์และในที่สุดเฟลิเซตก็ได้รับรูปปั้นเพื่อเป็นการระลึกถึงมันอาจมาช้าไปมากแต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้เธอหายไปเป็นแค่เชิงอัดเล็กๆในประวัติศาสตร์อวกาศของมนุษย์บางครั้งประวัติศาสตร์ไม่ได้ลืมเพราะสิ่งนั้นไม่สำคัญแต่อาจลืมเพราะไม่มีใครเล่าแทนเขาวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไปที่เรื่องของเฟลิเซตเราอาจรู้สึกหลายอย่างพร้อมกันทึ่งเศร้าไม่สบายใจและขอบคุณเพราะเธอไม่ได้เลือกจะเป็นนักบินอวกาศไม่ได้เลือกจะถูกเรียกว่า C341 ไม่ได้เลือกจะเป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันของมนุษย์แต่เธอก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ถ้าเราจะพูดอะไรกับเธอได้สักอย่างก็คงอยากพูดว่าขอบคุณนะเฟลิเซตขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเธอเคยแบกรับความฝันของมนุษย์ทั้งที่เธอเป็นเพียงแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งขอบคุณที่ทำให้เราเห็นว่าในประวัติศาสตร์อวกาศไม่ได้มีแค่จรวดนักบินหรือประเทศที่แข่งขันกันแต่ยังมีสัตว์ตัวเล็กๆที่ถูกส่งขึ้นไปก่อนเราเงียบๆโดยไม่มีโอกาสอธิบายความกลัวของตัวเองและบางทีการจำชื่อเธอในวันนี้อาจเป็นวิธีเล็กๆที่มนุษย์จะบอกว่าเราไม่อยากให้เธอเป็นแค่รหัส C341 อีกต่อไปเราอยากจำเธอในฐานะเฟลิเซตแมวตัวแรกที่ไปอวกาศและแมวตัวหนึ่งที่สมควรถูกพูดถึงด้วยความอ่อนโยนถ้าคุณอยากให้คนจำชื่อเฟลิเซตมากขึ้นคอมเมนต์คำว่าขอบคุณเฟลิเซตไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะเพราะบางครั้งการจำชื่อของสิ่งมีชีวิตเล็กๆตัวหนึ่งก็คือวิธีที่เราทำให้เขาไม่หายไปจากประวัติศาสตร์อีกครั้ง